ตื่นเช้ามาฟ้าครึ้มฝนตกแล้วครับวันนี้ผมเริ่มตกแล้วครับผมไม่ได้ตกมาเป็น2-3 วันแล้วครับวันนี้เริ่มตกแล้วครับฝนครับแต่ตกยังไม่แรงครับอากาศฟ้าครึ้มเมฆครึ้มฝนตกเลยวันนี้แต่ตกไม่แรงครับสงสัยตกทั้งวันแน่อากาศแบบนี้